ฟิตนะบททดสอบในยุคไร้พรมแดนสวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวที่สำคัญและใกล้ตัวเราทุกคนนั่นคือฟิตนะค่ะคำว่าฟิตนะเป็นคำที่มีความหมายลึกซึ้งและกว้างขวางในอิสลามหลายท่านอาจจะเคยได้ยินคำนี้ผ่านหูมาบ้างแต่ในบางครั้งความเข้าใจของเราอาจจะยังไม่ครอบคลุมความหมายที่แท้จริงของมันค่ะ ฟิตนะคืออะไร ฟิตนะคือการสร้างความเดือดร้อน ความวุ่นวาย การทำให้เกิดความเสียหาย การสร้างความเจ็บแค้นให้แก่ผู้อื่น การทำให้สังคมโดยรวมปั่นป่วน การสร้างความเสื่อมเสียให้แก่วงตระกูล และอีกมากมาย ฟิตนะคือการสร้างความเดือดร้อน เราจะเห็นได้ว่าฟิตนะไม่ได้จำกัดอยู่แค่เรื่องใดเรื่องหนึ่งเท่านั้น แต่เป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ในหลากหลายรูปแบบ และในอีกหลายแง่มุมของชีวิต ลองนึกภาพตามนะคะ อัลกุรอานเองยังกล่าวถึงลูกของเราว่าเป็นฟิตนะห์ได้ หากเราเลี้ยงดูพวกเขาไม่ดี จนทำลายชื่อเสียงของวงตระกูล หรือการมีทรัพย์สินมากมาย แต่ไม่ยอมจ่ายซะกาตหรือไม่ใช้จ่ายในหนทางของศาสนา นั่นก็ถือว่าเป็นฟิตนะห์เช่นกันค่ะ ฟิตนะห์จึงเป็นบททดสอบที่อัลเลาะห์ทรงประทานมาเพื่อทดสอบอีหม่านของเรานั่นเอง ฟิตนะห์ในยุคโลกาภิวัตน์ในยุคปัจจุบันที่เราอาศัยอยู่ เป็นยุคที่เรียกได้ว่า ยุคโลกาภิวัตน์ยุคที่วัฒนธรรมตะวันตก และเทคโนโลยีการสื่อสารไร้พรมแดน เข้ามามีอิทธิพลอย่างมากมายต่อสังคมของเรา สื่อหลากหลายและเข้าถึงง่ายทำให้วัยรุ่นทั้งชายและหญิงจำนวนมาก ตกเป็นเหยื่อของอบายมุขและสิ่งยั่วยุต่างๆได้โดยง่าย เราได้ยินข่าวคราวมากมายเกี่ยวกับผู้ที่พ่ายแพ้ต่อความต้องการทางอารมณ์หรือชะฮาวาตของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นการเสพยาเสพติด การดื่มสุรา หรือการตกอยู่ในห้วงของความชั่วช้า บาปมหันต์อย่างซินา การผิดประเวณี แต่ทว่าหากจะกล่าวถึงฟิตนะห์ที่ร้ายแรงที่สุดสำหรับหนุ่มสาวในยุคนี้ นั่นคือฟิตนะห์ในเรื่องของผู้หญิง ดังที่ท่านนบีมูฮัมหมัดได้กล่าวไว้ว่า ไม่มีฟิตนะห์อันใดถูกทิ้งไว้ในหมู่มนุษย์หลังจากฉันที่จะร้ายแรงไปกว่าฟิตนะห์จากผู้หญิง ท่านอิบนุฮายันได้อธิบายเกี่ยวกับหะดีษนี้ว่า เป็นสิ่งที่สอดคล้องกับการกล่าวของอัลเลาะห์ในอัลกุรอานที่ว่าได้ถูกทำให้สวยงามลุ่มหลงแก่มนุษย์ ซึ่งความรักในบรรดาสิ่งที่เป็นเสน่หาอันได้แก่ผู้หญิงและลูกชาย ทองและเงินอันมากมายอัลเลาะห์ทรงให้ผู้หญิงเป็นสิ่งที่ยั่วยวนอารมณ์และทรงกล่าวถึงผู้หญิงก่อนสิ่งยั่วยุอื่นๆที่เหลือนั่นเป็นเพราะอันตรายร้ายแรงที่อาจเกิดขึ้นจากพวกเธอและท่านนบียังได้กล่าวอีกว่าพวกท่านจงเกรงกลัวดุนยาเกรงกลัวผู้หญิงแท้จริงฟิตนะห์แรกที่เกิดขึ้นในหมู่นบีอิบรอฮีมนั้นคือเรื่องผู้หญิงช่องทางของฟิตนะห์จากผู้หญิงในปัจจุบันภัยร้ายของฟิตนะห์ที่เกิดจากผู้หญิงนั้นมาจากหลายทิศทางหลายรูปแบบและหลากหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น 1. สื่อโทรทัศน์และดาวเทียมผู้ที่แต่งกายเปิดเผยเอาเราะห์ส่วนที่ต้องปกปิดโลดแล่นอยู่ตามสถานีโทรทัศน์ต่างๆด้วยความสะดวกสบายในการเข้าถึงสื่อดาวเทียมทำให้การจ้องมองเนื้อหนังมังสาที่ถูกฉายอยู่เป็นเรื่องง่ายดาย 2. นิตยสารและสิ่งพิมพ์นิตยสารหรือสิ่งพิมพ์ต่างๆที่กลาดเกลื่อนอยู่ตามแผงหนังสือมักมีรูปภาพของผู้หญิงที่สวยงามที่แต่งกายโอ้อวดสัดส่วนเหมือนกับหญิงสาวในยุคยาฮิลิยายุคก่อนอิสลาม 3. เว็บไซต์ลามกอนาจารอินเทอร์เน็ตทำให้ผู้คนสามารถเข้าถึงเว็บไซต์ลามกอนาจารได้อย่างง่ายดายเพียงปลายนิ้วสัมผัส 4. การออกนอกบ้านในที่สาธารณะหญิงสาวที่ออกไปตามที่สาธารณะเช่นศูนย์การค้าหรือตลาดโดยแต่งกายด้วยอาภรณ์ที่รัดรูปโชว์สัดส่วนและแต่งหน้าจัดจ้านทำให้ผู้พบเห็นสนใจและจ้องมอง 5. การติดต่อสื่อสารทางโทรศัพท์การพูดจาหยอกล้อผ่านโทรศัพท์มือถือที่แพร่หลายในหมู่วัยรุ่นทำให้การติดต่อสื่อสารกันเป็นเรื่องง่ายดายและไม่มีใครรู้เห็น 6. ความสะดวกสบายในการท่องเที่ยวการเดินทางไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่ได้ชื่อว่าเป็นที่อโคจรและมีการแสดงแสงสีเสียงต่างๆที่ยั่วยวน 7. เพลงรักประโลมโลก
เพลงรักที่มีเนื้อหาชวนฝันและยั่วยวนอารมณ์มีอยู่มากมายในสังคมเพียงสิ่งเดียวจากสิ่งเหล่านี้ก็เพียงพอแล้วที่จะล่อลวงบรรดาผู้ชายไปสู่ฟิตนะและจะเป็นอย่างไรหากในสังคมของเรามีหลายสิ่งจากหลายสิ่งเหล่านี้หรือมีสิ่งเหล่านี้ในทั้งหมดผลกระทบอันร้ายแรงของฟิตนะจากผู้หญิงจากการพิจารณาสภาพสังคมในปัจจุบันเราจะเห็นได้ว่าผลที่ตามมาจากฟิตนะเรื่องผู้หญิงนั้นรุนแรงและแพร่หลายมากเรื่องราวที่เป็นข่าวที่น่าสลดใจในปัจจุบันเป็นสิ่งที่บ่งบอกที่ชัดเจนแต่เราได้นำเอาข่าวหรือเรื่องราวเหล่านั้นมาเป็นข้อตักเตือนตัวเองแล้วหรือยังหากเราคิดใคร่ครวญสภาพของผู้ที่ถูกทดสอบด้วยฟิตนะเรื่องผู้หญิงมองดูด้วยสายตาของผู้ที่ฉลาดและมีไหวพริบเราจะเห็นว่าความเสื่อมเสียและความเสียหายที่พวกเขาได้รับนั้นมีมากมายได้แก่ 1. พวกเขามีผู้หญิงมากหน้าหลายตาแน่นอนว่าพวกเขาได้ก้าวข้ามขอบเขตของอัลเลาะห์และรอซูลพวกเขาเสพติดการจ้องมองผู้หญิงที่ไม่เป็นที่อนุญาตให้มองได้การฟังในสิ่งต้องห้ามพวกเขาผ่อนปลนในการอยู่2 ต่อ 2กับผู้หญิงที่ไม่ใช่มะรอมญาติที่แต่งงานกันไม่ได้แล้วบางคนก็ทำมากกว่าการคุยเฉยๆนั่นคือการทำซินา 2. พวกเขาสูญเสียความเป็นสุภาพบุรุษการเป็นสุภาพบุรุษไม่ได้หมายความว่ามีลักษณะของความเป็นผู้ชายอย่างเดียวแต่จำเป็นต้องมีอุปนิสัยดีงามและมารยาทที่ผู้ชายพึงมีแต่ไหนเล่าความเป็นสุภาพบุรุษของผู้ที่เที่ยวแซวผู้หญิงตามตลาดตามถนนหนทางผู้ที่เกี่ยวพาราศีผู้อื่นเพื่อที่จะพาผู้อื่นตกไปสู่ความชั่วร้ายและความบาปช้าพร้อมกับตัวเอง 3. ความขาดทุนในโลกดุนยาคนมากมายที่ถูกทดสอบด้วยฟิตนะห์จากผู้หญิงพวกเขาใช้ความพยายามอย่างมากไปในสนามรบของความรักที่เลื่อนลอยความลุ่มหลงที่หลอกลวงแล้วพวกเขาก็สูญเสียพลังงานไปกับสิ่งไร้สาระแทนที่จะสนใจในการเรียนหรือการทำงานทำให้การเรียนหรือหน้าที่การงานเสียหายและนอกจากนั้นยังเสียเวลาโดยเปล่าประโยชน์หรือบางคนอาจเสียทรัพย์สินเงินทองและหมดตัวแต่ไม่ได้รับสิ่งใดกลับมานอกจากบาปเท่านั้น 4. หัวใจของพวกเขาแข็งกระด้างผู้ที่ตกอยู่ในฟิตนะห์จากผู้หญิงพวกเขาจะไม่พบความหอมหวานในการทำอิบาดะห์การเคารพภักดีต่ออัลเลาะห์ในขณะที่พวกเขาละหมาดภาพหญิงสาวในหัวของพวกเขาหรือความรักความใคร่ในตัวพวกนางทำให้พวกเขาไม่มีกุศวะความสงบนิ่งในการละหมาดแท้จริงความแข็งกระด้างของหัวใจทำให้พวกเขาอยู่ในสภาพไร้ยางอายต่ออัลเลาะห์สามารถทำสิ่งที่น่าอายได้อย่างน่าชื่นชมไม่มีความกระดากอาย 5. ร่างกายของพวกเขาเจ็บป่วยเป็นโรคฟิตนะห์ในผู้หญิงได้พาหัวใจของบางคนไปสู่การทำซินาหรือการอยู่กินกับหญิงบริการและผลลัพธ์ที่ตามมาคือการป่วยเป็นโรคดังคำกล่าวของท่านนบีที่ว่าหากว่าหมู่ชนใดเผยแพร่การทำความชั่วช้าบาปมหันต์ซินากันอย่างแพร่หลายเมื่อนั้นโรคติดต่อและความเจ็บป่วยที่ไม่มีชนชาติไหนในอดีตได้เคยสัมผัสก็จะมาประสบกับพวกเขาและโรคอีกชนิดหนึ่งที่จะประสบกับพวกเขาคือความเหนื่อยล้าอ่อนแอทางจิตใจและความสับสนวุ่นวายในหัวอกแท้จริงเมื่อใดที่พวกเขาได้ฝ่าฝืนขอบเขตของอัลเลาะห์และรอซูลเพื่อจะลิ้มรสความยั่วยวนของชะฮาวาตความสุขอันจีรังก็จะอันตรธานไปจากชีวิตของพวกเขาและจะมีแต่ความเสียดายความทุกข์และความยากลำบากเข้ามาแทนที่ท่านอิบนุอับบาสได้กล่าวว่าแท้จริงสำหรับความชั่วนั้นคือการหมองคล้ำบนใบหน้าความมืดมนในหัวใจความอ่อนแอของร่างกายการขาดริสกี้ปัจจัยยังชีพและความเกลียดชังโกรธกริ้วในหัวใจของสรรพสิ่งที่ถูกสร้างบทสรุปและหนทางป้องกันท่านผู้ฟังคะฟิตนะห์คือบททดสอบที่มาในรูปแบบต่างๆในชีวิตของเราและฟิตนะห์จากผู้หญิงก็เป็นหนึ่งในบททดสอบที่ร้ายแรงที่สุดสำหรับหนุ่มสาวในยุคปัจจุบันเราทุกคนมีหน้าที่ที่จะต้องระมัดระวังและป้องกันตัวเองจากสิ่งยั่วยวนเหล่านี้ค่ะหนทางในการป้องกันฟิตนะห์นั้นมีอยู่มากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นการเสริมสร้างอีหม่านให้แข็งแกร่งการศึกษาศาสนาอย่างลึกซึ้งการละหมาดอย่างมีกุศวะการอ่านอัลกุรอานการชิกรุลเราะห์รำลึกถึงอัลเลาะห์และการสร้างเกราะป้องกันตัวเองด้วยการปฏิบัติในสิ่งที่ดีงามและห่างไกลจากความชั่วร้าย
เราทุกคนควรหันกลับมาทบทวนตัวเองถามตัวเองว่าเราได้ใช้ชีวิตอย่างมีสติและระมัดระวังจากฟิตนะเหล่านี้แล้วหรือยังเราได้นำเอาเรื่องราวที่น่าสลดใจมาเป็นบทเรียนและข้อตักเตือนใจหรือไม่ขออัลเลาะห์ทรงคุ้มครองเราทุกคนให้พ้นจากฟิตนะห์และขอให้เราเป็นบ่าวศรัทธาที่เข้มแข็งในการเผชิญหน้ากับบททดสอบต่างๆในชีวิตค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะความสันติสุขความเมตตาและความจำเริญของอัลเลาะห์จงมีแด่ท่านสวัสดีค่ะ